สวัสดีครับวันนี้ผมก็พามาชมปราสาทตาเมนโต๊ดนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มปราสาทหิน3หลังในอุทยานประวัติศาสตร์กลุ่มปราสาทตะเมือนนะครับตั้งอยู่ในเขตบ้านหนองคันนาสามัคคีตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ปราสาทแห่งนี้นะครับสร้างด้วยศิลาแรงมีกำแพงล้อมรอบและมีสระน้ำขนาดเล็กอยู่ทางทิศเหนือเชื่อกันว่าเป็นอโรคยาสารหรือสถานพยาบาลของชุมชนในอดีตเป็นปราสาทหลังที่2ในกลุ่มของปราสาทตาเมือนโดยมีขนาดเล็กกว่าปราสาทตะเมือนทมและใหญ่กว่าปราสาทตาเมือนตั้งอยู่ก่อนจะเข้าถึงปราสาทตะเมือนทมราวๆ1 กิโลเมตรและก็ยังมีความสวยงามและสมบูรณ์อยู่นะครับ